สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ฝนแรกเนาะของคอนบุรีดูลมค่ะพี่เสนาถ่ายดูในบ้านด้วยจ้ะยังน่ากลัวเว้ยน่ะดูค่ะอันนี้ด้วยจ้ะออนเสาดูผักต้นมะพร้าวอ่ะเสนาไม่กล้าออกไปนอกบ้านนานๆได้อยู่ในบ้านได้ถ่ายเพื่อนๆดูน่ะดูผักต้นไม้ว่ะทำไมแล้วนี่ฝนตกจะต้องเป็นลมเนาะแต่ก่อนก็ตกสวยตกงามตกแบบธรรมชาตินี่แบบตกอะไรลมหมามันนั่นน่ะน่ากลัวน่ะพัดมืดตึ๊บเมืองบนเสียงฝนข้างนอกนี่อย่างน่ากลัวเลยเสียงลมน่ะอย่างดูพัดก็ไผ่ว่ะอย่างดูพัดใบไม้มาว่ะจะมาอยากเห็นแป๊กๆเนาะน่ากลัวมากเลยดูอ่ะดูพัดต้นไม้ว่ะเนาะเสียงพัดประตูยังน่ากลัวเลยเพื่อนๆดูมันพัดเนี่ยพัดฝนมาเนี่ยตกอาจจะต้องเป็นลมตลอดเลยเดี๋ยวนี้จะเป็นยังไงเนาะเองก็ใจไม่ดีเลยฝนตกเป็นลมแรงก็กลัวเนี่ยดูว่าดูพัดฝนอ่ะแล้วละอองฝนมาดูพัดต้นไม้ว่ะดูอย่างนี้เหมือนไม่แรงนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเห็นจริงๆนะนี่แบบน่ากลัวมากเลยอะนี่มันพัดใบมัดพัดหน่วยอะไรมาเต็มเลยอะดำๆ